วันนี้เนี่ยคุณราเมศ รัตนชเวงโฆษกทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย พูดถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรเคลื่อนไหวแล้วก็เตรียมที่จะไปเชียงใหม่บอกว่ากรมคุมประพฤติและกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะให้คำตอบได้ดีที่สุดว่านายทักษิณเนี่ยไปที่ต่างๆเหมาะสมถูกระเบียบหรือไม่อย่างไรค่ะกรมคุมประพฤติกับกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะให้คำตอบได้ดีที่สุดว่าการที่คุณทักษิณจะเดินทางไปพื้นที่ต่างๆว่าจะมีความเหมาะสมหรือว่าถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ผมไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงอำนาจขององค์กรต่างๆได้แต่ถามว่าประชาชนติดตามเรื่องนี้อยู่หรือไม่ติดตามเรื่องนี้อยู่ครับแล้วจะดูว่ากระบวนการของไม่ว่าจะเป็นกรมคุมประพฤติหรือว่าในส่วนของกรมราชทัณฑ์เขาจะมีกระบวนการที่เอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือไม่อย่างไรอันนี้คงตอบได้เท่านี้ครับทีนี้นักข่าวถามต่อว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเตรียมไปให้การต้อนรับนะคะคุณราเมศเนี่ยมองว่าอย่างไรคุณราเมศบอกว่าคือเรื่องนี้มันยังไม่เกิดแล้วก็ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงกรมคุมประพฤติและกรมราชทัณฑ์จะต้องเป็นผู้พิจารณาว่านายทักษิณเนี่ยสามารถปฏิบัติตนแบบนั้นเนี่ยนะที่ยังเป็นนักโทษได้หรือไม่และทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนค่ะตอบคำถามที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการที่จะต้องพิจารณาวินิจฉัยคือกรมคุมประพฤติกับกรมราชทัณฑ์ว่าคุณทักษิณจะปฏิบัติตนในฐานะที่ถือว่ายังเป็นนักโทษอยู่เนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนกรณีนี้อยู่ในขั้นตอนของการพักโทษนะครับฉะนั้นแล้วกระบวนการต่างๆเนี่ยถ้าเกิดจะทำนอกเหนือจากกระบวนการของผู้ที่ได้รับโทษปกติเนี่ยผมว่าก็ต้องมีคำตอบจาก2องค์กรนี้นะครับแล้วจะบอกว่ารัฐบาลไม่รู้เห็นกับเรื่องนี้ไม่ได้ครับเหมือนที่ผมบอกครับนายกต้องรู้รัฐมนตรียุติธรรมต้องรู้แล้วกระทำสิ่งใดเนี่ยให้คำนึงถึงหลักการของบ้านเมืองบ้างว่าหลักการของบ้านเมืองได้กำหนดเรื่องนี้ไว้อย่างไรคือกรณีที่มีข่าวว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยเตรียมให้การต้อนรับนายทักษิณนี่นะคะคือมันก็เป็นประเด็นแบบว่านักข่าวก็ยังคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้ถ้าเป็นการต้อนรับแล้วก็คุณทักษิณลงไปที่เชียงใหม่จริงๆเนี่ยนะคะมันจะเป็นการปลุกระดมมวลชนไหมนะคะซึ่งคุณราเมศก็บอกว่ามันเหตุการณ์ยังไม่เกิดใช่ไหมก็ไม่ก้าวล่วงแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูที่กรมคุมประพฤติหรือว่ากรมราชทัณฑ์จะต้องพิจารณาค่ะส่วนอีกเรื่องที่คุณปราเมศพูดนะคะก็คือการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา152ของรัฐธรรมนูญนะคะคือคุณปราเมศบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นการอภิปรายเพื่อซักถามข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลค่ะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคุณปราเมศบอกเลยเนื่องจากว่าเป็นญัตติเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดซึ่งประชาธิปัตย์เองก็เตรียมข้อมูลในการอภิปรายมาระยะหนึ่งพรรคเนี่ยมีสส25 คนไม่อาจเข้าชื่อยื่นญัตติเพียงพรรคเดียวค่ะรัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้มีการใช้งบประมาณแผ่นดินคนละเรื่องครับการเปิดอภิปรายทั่วไปโดยที่ไม่ลงมติเนี่ยมีหลายเรื่องที่รัฐบาลต้องตอบจะมาอ้างว่ายังไม่ได้มีการใช้งบประมาณแผ่นดินได้อย่างไรครับแล้วงบประมาณที่ใช้อยู่ทุกวันไปปรับปรุงทำเนียบ100 กว่าล้านอันนี้ถามว่าใช้งบประมาณส่วนไหนครับตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมครับความชอบธรรมในการใช้งบประมาณในการปรับปรุงทำเนียบพี่น้องสื่อมวลชนติติงไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามันมากเกินไปไหมกับในสถานะการปัจจุบันที่พี่น้องประชาชนเกิดความเดือดร้อนผมว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ฝ่ายค้านเราจะต้องตรวจสอบโดยกระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติในส่วนของการร่างญัตติที่จะร่วมกับพรรคก้าวไกลนั้นพรรคก็ได้มีการประสานกับพรรคก้าวไกลโดยผ่านคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐบาลจะมาอ้างว่าคุณราเมศยังบอกต่อด้วยนะคะว่าจริงอยู่ว่ายอมรับว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยมาบริหารประเทศกว่า6 เดือนแต่ว่าไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนอันนี้เอาเฉพาะที่แถลงนโยบายต่อสภาเพราะว่ามันคือคำมั่นที่ปรากฏต่อฝ่ายนิติบัญญัติและประชาชนทีนี้ยังพูดถึงเรื่องการทำนโยบายที่ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจจากโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมีปัญหา call center ปัญหา PM 2.5 แล้วก็มีความคืบหน้าพักหนี้เกษตรปราบปรามยาเสพติดที่ดินสปก.การแก้รัฐธรรมนูญเรื่องราวเหล่านี้แหละค่ะแล้วก็พูดถึงปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะเรื่องของนายทักษิณชินวัตรค่ะกระทรวงยุติธรรมกับนายกรัฐมนตรี
หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะบอกว่าตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 ระบุไว้ชัดถึงอำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องปฏิเสธได้ไหมครับว่าเรื่องคุณทักษิณรัฐบาลไม่รู้ปฏิเสธได้ไหมครับว่ารัฐมนตรียุติธรรมนักข่าวถามเรื่องคุณทักษิณกรณีที่จำคุกจริงหรือไม่จำคุกสักวันไหมแล้วกรณีดังกล่าวจะนำไปสู่การพักโทษรัฐมนตรียุติธรรมรู้หรือไม่รัฐมนตรียุติธรรมไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความชอบธรรมที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องนำไปพูดคุยในสภาเพื่อซักถามข้อเท็จจริงแล้วนำไปสู่ข้อเสนอแนะกรณีของที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าประกาศว่ายึดหลักนิติธรรมแต่รัฐบาลหน้าไหว้หลังหลอกกลับกลายเป็นย่ำยีกระบวนการยุติธรรมปลายทางของกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรขณะนี้ต้องยอมรับว่าเสียกระบวนการทั้งหมดผิดหลักการทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ผมจะสรุปนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีการพูดคุยกันในสภาผู้แทนราษฎรในการซักถามข้อเท็จจริงเพื่อที่จะมีข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาลตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในมาตรา152คือหัวหน้าพรรคเองก็ย้ำให้สสทำงานอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็อยากจะให้รัฐมนตรีเนี่ยไม่อยากให้ละเลยการมาตอบคำถามพวกมีการตั้งกระทู้สดต่างๆมาในช่วงที่ผ่านมานะคะบอกว่ามันเชื่อว่ารัฐบาลจะมีมารยาทนะคะเมื่อเข้าสู่เวลาตามรัฐธรรมนูญก็จะต้องมาชี้แจงเมื่อหมดสมัยประชุมนี่ก็ไปถึงเรื่องของการตอบกระทู้ด้วยนอกจากเรื่องอภิปรายทั่วไปค่ะค่ะทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่คุณราเมศได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก็คือเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมที่ก่อนหน้านี้นะคะนายชูศักดิ์สิรินินประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรนะคะมีการออกมาระบุว่าจะมีนิรโทษกรรมโดยนับเวลาจากช่วงวันที่1 มกราคมปี 48แล้วก็จะมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเก็บสถิติคดีที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับแรงจูงใจทางการเมืองแล้วก็ไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในชั้นตำรวจหรือคดีที่กำลังพิจารณาอยู่ต่างๆแล้วก็ในส่วนของมาตรา112นั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนของคณะกรรมการชุดนี้นะคะซึ่งในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยเรื่องของการนับเวลาของกรรมาธิการแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาก็คือความไม่ชัดเจนของคณะกรรมาธิการในเรื่องคดีทุจริตที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาว่าจะพิจารณาในแนวทางแบบไหนอย่างไรเราได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดระยะเวลาอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการสื่อสารผ่านตัวแทนของพรรคที่ไปดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดดังกล่าวต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าในเรื่องระยะเวลาเราคิดว่าการตั้งต้นของคณะกรรมาธิการเรื่องระยะเวลาคงจะไม่เป็นประเด็นปัญหาสิ่งที่จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่ชัดเจนของคณะกรรมาธิการชุดดังกล่าวนั้นที่มีความเป็นห่วงก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่า1เนี่ยในเรื่องของคดีทุจริตที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการวิสามัญจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วจะพิจารณาไปในแนวทางใดอันนี้ไม่ก้าวล่วงในส่วนของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับแต่มีความเป็นห่วงว่าในร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแนวทางของการพิจารณาศึกษาถ้าเกิดจะรวมคดีทุจริตไปด้วยในส่วนของพรรคไม่เห็นด้วยแน่นอนครับเหตุผลที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมามีการพยายามที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมในส่วนที่องคาพยพของคุณทักษิณทั้งหมดที่มีความกังวลมีความเป็นห่วงว่าคดีที่ศาลได้ตัดสินไปแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะให้คดีทุจริตเหล่านั้นเนี่ยหลุดไปด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะก็คือแน่นอนตอนนี้ก็คือยังรู้ว่ามันมีความไม่ชัดเจนของกรรมาธิการในเรื่องของคดีทุจริตเพราะว่ากลัวว่าก็จะมารวมคดีทุจริตซึ่งทางพรรคเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของคดี112เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เห็นว่าไม่ควรที่จะมีการนิรโทษกรรมทั้งคดีทุจริตและคดี112ไม่ได้มีแรงจูงใจ
ไม่ได้มีเหตุแรงจูงใจจากทางการเมืองที่จะต้องให้เกิดการกระทำผิดดังกล่าวนะคะทีนี้เนี่ยกรณีที่เรื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมหรือไม่อย่างไรนะคะนักข่าวถามว่ากังวลไหมถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องอย่างเงี้ยนะคะคุณละเมฆก็บอกว่าก็ยอมรับว่ากังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่ากังวลว่าอาจจะมีการนำคดีจำนำข้าวเนี่ยเข้ามาพิจารณาร่วมด้วยค่ะผมคิดว่าของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นประเด็นเดียวกันที่ขอตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีความกังวลเหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการให้สัมภาษณ์ของบุคคลในรัฐบาลว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองจนเกิดเป็นคดีทุจริตรับจำนำข้าวซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่เขาอ้างว่าตั้งต้นมาจากกรณีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วนำมาสู่การดำเนินคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ความเป็นจริงแล้วในส่วนของคดีจำนำข้าวผมต้องเรียนแบบนี้นะครับในฐานะที่ผมรับผิดชอบกฎหมายกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมคดีจำนำข้าวเกิดขึ้นด้วยคันลองระบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นจากการตรวจสอบภายใต้ฝ่ายนิติบัญญัติที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมีการยื่นเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อคณะกรรมการปปชขณะนั้นคดีก็เดินมาเรื่อยครับตามกลไกของกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เป็นกระบวนการยุติธรรมที่เกิดจากการกลั่นแกล้งหรือเกิดจากกระบวนการที่ไม่ถูกต้องอันนี้ชัดเจนที่สุดครับท้ายที่สุดแล้วคดีก็ขึ้นสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและคุณยิ่งลักษณ์ก็หนีคดีหนีผลคำพิพากษาออกนอกประเทศถามว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือไม่ก็ต้องกลับไปอ่านมาตรา157นะครับการที่จะมีความผิดต้องตั้งต้นมาจากเจตนาคำว่าโดยทุจริตนั่นคือการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายจะเพื่อตนเองหรือเพื่อผู้อื่นคำพิพากษาศาลฎีการะบุไว้ชัดครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าคณะกรรมาการวิสามัญชุดนี้ถ้ามีการรวมถึงคดีของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่อยู่ในคดีทุจริตที่พรรคมีจุดยืนไปแล้วว่าเราไม่เห็นด้วยคดีของคุณยิ่งลักษณ์เช่นกันครับนายระเมศยังพูดด้วยนะคะว่ากรณีถ้าเกิดว่านางสาวยิ่งลักษณ์ที่มีข่าวว่าจะเดินทางกลับมาประเทศเนี่ยก็ไม่มีใครห้ามนะคะเพราะว่าก่อนเป็นคนไทยกลับมาได้เสมอแต่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องจับตาดูว่าจะใช้กรณีทักษิณโมเดลหรือโลดทักษิณเป็นแนวทางในการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหลักการหรือไม่และเบื้องต้นเนี่ยคุณระเมศก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็เป็นหน่วยงานหลักส่วนจะใช้ระเบียบตัวใดคิดว่าไม่อยากให้ใช้ระเบียบคุมขังนอกเรือนจำซึ่งเป็นระเบียบใหม่กับกรณีต่างๆเหล่านั้นซึ่งพรรคก็จะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะไม่แน่ใจว่าจะใช้กระบวนการใดหากใช้ทักษิณโมเดลอีกก็เชื่อว่าความขัดแย้งในบ้านเมืองก็อาจจะมากขึ้นเพราะว่ามีประชาชนที่ไม่เห็นด้วยมากเช่นกันพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างที่คุณกวาวรายงานนะคะเมื่อวันจันทร์ที่แล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ได้ยกฟ้องคดีที่ปปชเป็นโจทย์ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์กับพวกกันนะคะในกรณีที่เอื้อประโยชน์ในการจัดจ้างการจัดรถโชว์ที่ชื่อว่า Thailand 2020 สร้างอนาคตไทยทีนี้วันนี้คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์ได้งัดกฎหมายขึ้นมามาตราหนึ่งบอกว่าปปชเนี่ยควรจะอุทธรณ์ด้วยกฎหมายมาตราที่เรียกว่า103/7นะคะซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าหน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดทำข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะราคากลางและคำนวณราคากลางในระบบข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนเข้าไปดูได้เพื่อประโยชน์ในการป้องกันปราบปรามทุจริตทีนี้ในกรณีที่มีการทำสัญญาระหว่างหน่วยงานของรัฐกับบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งเป็นคู่สัญญากับรัฐก็มีหน้าที่แสดงบัญชีรายรับรายจ่ายของโครงการที่เป็นคู่สัญญาต่อกรมสรรพากรนอกเหนือจากบัญชีงบดุลปกติที่ยื่นประจำปีเพื่อให้ตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินและคำนวณภาษีในโครงการนั้นได้ค่ะคุณชันชัยบอกว่าจริงๆตามหลักเกณฑ์ของปปชกำหนดเนี่ยจะเห็นว่ากฎหมายปปชในมาตรานี้ระบุในวรรคที่2เพื่อเป็นการตรวจสอบเส้นทางการเงินของข้าราชการที่มีอำนาจในการใช้งบจัดซื้อจัดจ้างเป็นผู้ประมูลงานก่อสร้างหรืองานอื่นของรัฐนะคะโดยต้องสั่งจ่ายเป็นเช็คหรือว่าโอนผ่านสถาบันการเงินพร้อมระบุชื่อผู้รับผู้จ่ายโดยห้ามเบิกจ่ายเป็นเงินสดเพื่อป้องกันการหัวประมูลงานหรือการทำผิดกฎหมายแล้วนอกจากนี้ในวรรคที่4ก็กำหนดให้หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยเนี่ยจะต้องมีการที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างต้องโชว์ราคากลางวิธีที่กำหนดใน6 เดือนนะคะ
โดยสำนักงานปปชได้แจ้งมีหนังสือเนี่ยแจ้งไปที่นางสาวยิ่งลักษณ์ขณะนั้น ให้รับทราบว่ากฎหมายปปชเนี่ยตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะเพื่อให้การเปิดประมูลงานต้องมีการโชว์ราคากลางแต่ว่าคณะรัฐมนตรีสุดท้ายเนี่ยแจ้งกลับมาว่าไม่สามารถที่ไม่พร้อมที่จะปฏิบัติการตามกฎหมายนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการแผ่นดินแล้วทางปปชก็มีหนังสือกลับไปอีกเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 2555 ให้ทบทวนมติครม.นะคะโดยย้ำว่ากฎหมายเนี่ยผ่านการพิจารณามีผลบังคับใช้แล้ว 16 มีนาคมค่ะสำนักเลขาธิการนายกทำหนังสือถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเรื่องการทบทวนมตินะคะก็ส่งสำเนาของปปชไปสุดท้ายเนี่ยสำนักเลขาธิการนายกได้กราบเรียนนายกเพื่อทราบส่งเรื่องมาแล้วขอความเห็นในเรื่องนี้ต่อกระทรวงการคลังสำนักงบและคณะกรรมการกฤษฎีกาจากนั้นมติครม. 12 กุมภาพันธ์ 2566 ขออภัย 2556 เห็นชอบให้ปฏิบัติการตามกฎหมายของปปชนะคะโดยมาตรา 103/7 และ 103/8 คือมีการเปิดเผยราคากลางแต่ปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์นายกในขณะนั้นมอบหมายให้เลขาธิการนายกลงนามว่าจ้างบริษัทเอกชน2 แห่งโดยใช้งบกลางจัดรถโชว์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2556 ตามที่เป็นข่าวโดยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายปปชปี 2554 มาตรา 103 วรรค 7 ที่ตัวเองมีหนังสืออนุมัติให้ปฏิบัติตามกฎหมายนั่นเองค่ะแต่ว่าไปประกาศข้อมูลหลังจากที่ทำสัญญาว่าจ้างไปแล้วก่อนถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจวันเดียวคือ 26 พฤศจิกายน 2556 เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมค่ะทั้งหมดที่ผมเรียนให้สื่อมวลชนทราบเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการกระทำแล้วก็ข้อกฎหมายซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไม่มีในคำพิพากษาเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีในคำพิพากษาเนี่ย2 เรื่องที่ต้องแนะนำไปถึงปปชคือ1เรื่องแรกคือท่านต้องอุทธรณ์เรื่องนี้ให้ถึงที่สุดให้องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาองค์คณะชุดใหญ่พิจารณาอีกทีนึงเพราะมันจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะมากในคำพิพากษานี้ถ้าข้อมูลข้อพฤติกรรมและการกระทำความผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในคำฟ้องถ้ามันไม่อยู่ในคำฟ้องนี่ต้องกลายเป็นหลักฐานใหม่แล้วจะนำขึ้นตกฟ้องใหม่คุณยิ่งลักษณ์ได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องให้ปปชไปพิจารณาแต่ผมในฐานะท่านยกร่างกฎหมายฉบับนี้ทั้งเป็นคนตรวจสอบแล้วก็เป็นคนเอาพูดได้ง่ายว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ยให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้สำคัญมากด้วยผมไม่ได้ไปคิดว่าต้องเอาผิดคุณยิ่งลักษณ์ศาลท่านตัดสินยังไงก็ดุลพินิจของศาลแต่กระบวนการทั้งหมดที่เข้าไปเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติบางอย่างผมเรียนนะครับว่ายังไม่ทราบว่าผิดปกติอะไรแต่คำพิพากษาฉบับเต็มออกมาเมื่อไหร่วันนี้ผมมาอธิบายข้อกฎหมายมาตรา 137 ว่ามันคืออะไรทั้งหมดที่ผมคุณชัยชัยบอกให้ติดตามเลยนะคะว่าแม้แต่ฐานปฏิวัติยึดอำนาจมาเนี่ยทำไมยังกลัวกฎหมายดีๆมาตรานี้นะคะก็ติดตามกันตามเส้นทางของปปชนะว่าจะอุทธรณ์หรือเปล่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ